ค่ะดิฉันนางสาวปานข้ามราคาจินคุดิฉันนางสาวชัญนุชมาสุโภแล้วก็ผมนายเชียร์พัฒน์สองทองครับพวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรมเทศบาลเมืองศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อุปโภคบริโภคหรือที่ทำสัมมาอาชีพให้กับคนในพื้นที่แล้วเราจะมีวิธีการตระหนักในหน้าที่ดูแลทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเลได้อย่างไรกันบ้างคะงั้นเราไปดูกันเลยทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมสิ่งมีชีวิตสัตว์ทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาจุดหลงตายทุกคนรู้ไหมนะคะทรัพยากรทางธรรมชาติมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศทางทะเล มีคุณประโยชน์มากมายต่อประชากร เป็นสังคมพืชและสังคมสัตว์แผ่บริเวณกว้างขวาง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสมดุลและเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลให้เกิดความยั่งยืน และเล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล การฟื้นฟูระบบนิเวศรวมถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างยั่งยืน พวกเราจึงได้จัดทำวิดีทัศน์เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลในครั้งนี้การมีส่วนร่วมในการพัฒนาทะเล 1. เป็นต้นแบบหรือกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับทรัพยากรทางทะเล 2. สร้างความตระหนักให้คนในพื้นที่เกิดความรักความห่วงแหนต่อทรัพยากรทางทะเล 3. การมีส่วนร่วมในการพัฒนาตามแนวชายฝั่งทะเล ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเศษขยะตามชายทะเล การปลูกต้นไม้ตามชายฝั่ง หรือการไม่ทิ้งสารเคมีลงสู่ทะเล เพื่อให้สิ่งมีชีวิตอยู่คู่กับท้องทะเลได้อย่างยาวนานค่ะ เราจะมีวิธีการป้องกันรักษาท้องทะเลให้สวยงามและให้ท้องทะเลอยู่คู่กับคนไทยได้อย่างยาวนานและอย่างไรกันบ้างคะเราไปฟังความคิดเห็นจากเยาวชนประชาชนที่อยู่ติดกับบริเวณทะเลกันเลยค่ะ ผมคิดว่าเราไม่ควรที่จะปล่อยขยะลงสู่ทะเลและมลพิษและสารพิษลงสู่ทะเลเพราะว่าอาจจะทำให้สัตว์ในทะเลตายได้ครับ การไม่จับสัตว์ในทะเลในช่วงฤดูวางไข่เพราะจะทำให้สัตว์ในทะเลสูญพันธุ์ค่ะอยากจะสอบถามความคิดเห็นค่ะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับการที่เราอยู่ชุมชนติดทะเลค่ะแล้วเราจะมีวิธีการดูแลรักษาท้องทะเลยังไงให้อยู่กับเราไปอย่างยาวนานบ้างคะก็คือจากครัวเรือนก่อนนะคะจากครัวเรือนก็คือช่วยในการแยกขยะว่าขยะไหนแล้วก็ทิ้งขยะในที่ที่จะเป็นไม่ทิ้งขยะในทะเลถ้ามีการขับถ่ายของเสียอะไรเนี่ยค่ะบ้านในทะเลหลายๆบ้านเขาก็จะมีเซปติกแทงค์ที่ไว้ให้ใส่ของเสียไม่ใช่ทิ้งตรงๆเลยนั่นก็คือเราก็จะช่วยให้ทะเลสามารถอยู่กับเราได้อีกนานค่ะขอบคุณมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แล้วทุกคนอยากให้ทะเลของเราเป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้คะลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะคะบ๊ายบาย